สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีค่ะคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกๆคนและทุกๆโรงเรียนนะคะวันนี้เราก็มาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้พยัญชนะไทยของเรามีกี่ตัวตัวที่43คือตัวอะไรอะไรนะคะและตัวที่44ล่ะตัวที่9ตัวที่10ตัวที่1และถ้าเราแบ่งพยัญชนะออกเป็นหมู่ได้กี่หมู่โอ้โหยอดเยี่ยมเลยไม่หลงกลคุณครูเลยเอาละค่ะเรามาเคลื่อนไหวประกอบเพลงต่อนะกดไก่แม่ไก่ออกไข่วันละฟองเอ็กอีเอ็กเอ็กอีเอ็กเอ็กอีเอ็กอีเอ็ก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 อีเอ็กเธอตื่นเช้าตลอดเธอต้อนรับวันใหม่เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงามเธอตื่นเช้าตลอดเธอต้อนรับวันใหม่เธอเตรียมพร้อมเอาไข่ออกไข่วันละฟองเอ็กอีเอ็กเอ็กอีเอ็กเอ็กอีเอ็กอีเอ็ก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 ฉันนั้นได้พึ่งเธอกินอาหารอร่อยกินอยู่ทุกบ่อยฉันคอยเธอทุกวันฉันนั้นได้พึ่งเธอกินอาหารวันใหม่เธอให้ฉันกินไข่แม่ไก่ผู้ใจดีเอ็กอีเอ็กเอ็กอีเอ็กเอ็กอีเอ็กอีเอ็ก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 เอ็ก
พร้อมหรือยังโอ้โหคุณครูเห็นพ่อไก่แม่ไก่ของคุณครูโยกย้ายเคลื่อนไหวอย่างเต็มที่เลยสนุกไหมคะสนุกแล้วจดจำสัญญาณได้หรือไม่
ได้หรือไม่คะคุณครูยังไม่ถามว่าจดจำสัญญาณอะไรได้แต่คุณครูจะไปถามพยัญชนะไทยแบ่งออกเป็นกี่หมู่โอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลยครับคุณครูผมเลยตอบไม่ทันเอาใหม่นะคะอักษรกลางมีกี่ตัว9 ตัวอักษรสูงให้หายใจก่อนเพราะว่าตอนนี้เหนื่อยหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเพราะว่าวันนี้พ่อไก่แม่ไก่หากินอย่างอร่อยวิ่งไปวิ่งมาเลยเหนื่อยหายใจเข้ามีสติ2 ตาดูพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะเก่งมากคุณครูถามใหม่อักษรสูงมีกี่ตัวดูสิคะว่าใครจะตอบได้คล่องแคล่วว่องไว11 ตัวมีอะไรบ้างบอกให้หมดเลยค่ะครบ11 ตัวหรือยังทฤษณามดีเพื่อนๆบอกว่าอักษรสูงตัวแรกคืออะไรอะไรเอ่ยอักษรสูงค่ะแปลว่าใครคะอภิญญาลืมฟังว่าคุณครูถามอะไรไปคุณครูถามทฤษณามดีแต่อภิญญาช่วยตอบแต่ตอบเป็นไงคะพลาดเลยเห็นไหมคะเพราะอภิญญาลืมฟังคุณครูนั่นเองเอาละค่ะไปดูสิคะอักษรสูง11 ตัวคุณครูไปดูกลุ่มที่1ดีกว่าพร้อมไหมคะกลุ่มที่1บอกไปดูกลุ่มที่2เถอะคุณครูคุณครูจะไปกลุ่มไหนดีไปกลุ่มที่3ดีกว่าคุณครูจะไปแล้วนะคุณครูจะไปแล้วนะคุณครูจะไปแล้วนะไปกลุ่มที่3อุ๊ยปลายทางน่ะคุณครูไปแล้วนะคุณครูไปแล้วนะแล้วพูดตามคุณครูเลยอักษรสูง11 ตัวมีอะไรบ้างขอไข่ดูสิคะว่าพร้อมกันไหม1 2 3เก่งมากแล้วคุณครูบอกว่าอักษรสูงนั้นผันวรรณยุกต์ได้กี่เสียง3 เสียงยอดเยี่ยมมากเลยค่ะตอบด้วยความมั่นใจกี่เสียงคะ3 เสียงอะไรบ้าง
ถูกต้องหรือไม่เนาะนี่คืออะไร เสียงหรอเขาเรียกอะไรไม้เอกไม้โทเรียกอะไรรูปวรรณยุกต์พูดพร้อมกันค่ะรูปวรรณยุกต์ไม้เอกไม้โทดูต่อไปเสียงวรรณยุกต์สามเสียงมีเสียงอะไรบ้างเสียงเอกอย่างที่เด็กๆตอบถูกต้องเลยอ่านตามอีกครั้งหนึ่งเพื่อความจำได้แม่นยำเสียงเอกเสียงโทเสียงจัตวาไหนลองพูดเองพร้อมกัน1 2 3ยอดเยี่ยมมากเลยแล้วเราจะผันวรรณยุกต์ได้ไหมแล้วถ้าคุณครูลองถามกลับไปว่าอันนี้เป็นการผันวรรณยุกต์อักษรสูงแล้วถ้าผันวรรณยุกต์อักษรกลางล่ะผันได้กี่เสียงมีเสียงอะไรบ้างแล้วถ้าผันวรรณยุกต์อักษรสูงเราผันได้กี่เสียงมีเสียงอะไรบ้างตอบเร็วๆเลยโอ้โหไม่หลงกลเลยยอดเยี่ยมเลยค่ะเอาดูต่อค่ะอ่านผันวรรณยุกต์อักษรสูงใครผันได้แล้วโอ้โหอีกครั้งหนึ่ง1 2 3อักษรสูงมีกี่ตัวคุณครูถามกลับไปกลับมาเพื่อให้เด็กๆจำได้11 ตัวไปผันเลยค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะผันเลยเอาใหม่1 2 3เยี่ยมมากอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวครูให้ผันทีละคนไหนที่ผันบ่อยๆจะจำได้แม่นยำต่อไปนัทธนิชามองอยู่หรือเปล่าเอ่ยมองคุณครูเปล่าคะถ้ามองคุณครูคำว่าอะไรคะผันพร้อมกันเลยค่ะห้าอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะให้ผันแข่งขันกันใครผันได้เดี๋ยวมีรางวัลต่อไปสูพูดตามครูค่ะสูใครเก่งที่สุดปลายทางแน่เลยอีกครั้งนะคะสูกลุ่มที่1นี่เองกลุ่มที่2ด้วยยอดเยี่ยมเลยต่อไปถูชี้เอาใหม่สิคะชี้อะไรนะคะผิดแล้ว
ขีขี่ขี้เอาใหม่ขีขี่ขี้ขีขี่ขี้ตอนนี้ครูให้ผันเองคุณครูจะดูว่าใครไม่อ้าปากระหว่างกลุ่ม1กลุ่ม2และนักเรียนปลายทางพร้อมแล้วไปค่ะเอาใหม่ค่ะอีกครั้งค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมเลยเยี่ยมมากคุณครูเล่นเกมเหลืออะไรอะไรหายไปอะไรหายไปแล้วเหลืออะไรต่อไปดูนะอีกครั้งหนึ่งดูซิตัวอะไรหายไปอะไรหายไปฝายังไม่หายอะไรหายไปฝ้าอะไรหายไปตัวแรกฝาหายสุดท้ายคือการอ่านผันวรรณยุกต์อักษรสูงนั่นเองเอาละคุณครูจะให้ไปไหนเนาะซ่อนหาปิดตาให้มิดเปิดปิดแล้วเราจะผิดสัญญาปิ้งอ่านคำเก่งมากคำแรกใครจะอ่านได้คำว่าอะไรนะตั้งสติก่อนมีสมาธิ1 2 3โอ้โหสมาธิดีมากฝาคำที่2คำว่าอะไรคะถ้าใครตั้งสมาธิดีจะอ่านคำได้เลยคำว่าอะไรลูกผาต่อไปโอ้โหกลุ่มที่1เริ่มมีสมาธิแล้วคำต่อไปปิ้งคำต่อไปปิ้งอะไรคะออกเสียงให้ชัดเจนค่ะออกเสียงถูกต้องแล้วแต่คุณครูย้ำว่าให้ชัดเจนถ้าไม่มีวรรณยุกต์เอกคำว่าอะไรขาอยู่ในเสียงอะไรเสียงจัตวาเก่งมากต่อไปคำต่อไปดูให้ดีนะปิ้งอะไรคะพาเก่งมากพาพร้อมกันค่ะเดี๋ยวครูให้แข่งขันเขียนคำอีกอ่านก่อนดีกว่านะต่อไปคำว่าอะไรเก่งมากฝ่ายเดี๋ยวดูว่ากลุ่ม1กลุ่ม2หรือว่านักเรียนปลายทางอ่านได้ชัดเจนก่อนกันคำต่อไปปิ้งคำต่อไปปิ้งเยี่ยมมากเลยคำต่อไป
ใช่เก่งมากไหมคะเตวิทบอกว่าไข่อ้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะอีกครั้งหนึ่งค่ะอ้าวแต่นี้คุณครูจะให้กลุ่ม1กลุ่ม2แข่งขันกันก่อนว่าใครออกเสียงชัดเจนกว่ากันคำแรกคำนี้เลยค่ะปิ้งใครคำต่อไปอะไรคะโอ้โหเกือบถูกตัดคะแนนเนี่ยแก้ไขได้ทันเก่งมากฝายต่อไปเก่งมากค่ะค่ะอะไรคะผาจำได้หรือยังจำได้หรือยังคะไหนใครคิดว่าตัวเองยังจำไม่ได้ใครคิดว่าจำไม่ได้ไหนลองบอกคุณสิคะได้หรือยังลูกได้แล้วเอาคำว่าผ้าสะกดอย่างไรอะไรนะคะแล้วคำว่าผ่าล่ะแล้วคำว่าผาล่ะแล้วคำว่าไฝแล้วคำว่าสีโอ้โหยอดเยี่ยมเลยคำว่าถูคุณครูหาคำว่าอะไรอีกดีนะคำว่าข่าโอ้โหหลอกไม่ได้เลยเก่งมากเลยเอาตบมือ5 ครั้งเอาละคุณครูให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาก่อนอุ้ยทำอะไรนะหยิบสมุดเขาบอกว่านำคำมาเรียงให้เป็นประโยคสมุดสีเขียวค่ะสมุดสีเขียวนำคำมาเรียงให้เป็นประโยคหยิบสมุดขึ้นมาแล้วกลางหน้ากระดาษเว้นมา4 ช่องเขียนช่องที่5เขียนนิดเดียวค่ะเขียนว่าประโยคพอเขียนแค่2 คำนะคะคำว่าประโยคขณะนี้เวลาเหลืออีก40 นาทีถ้านักเรียนของครูทำได้รวดเร็วไม่ปรึกษากันเราก็จะเล่นเกมด้วยแต่ยังไม่บอกว่าเกมอะไรประโยคเว้น4 ช่องนะคะเขียนช่องที่5คำว่าประโยคใครเรียบร้อยแล้ววางสมุดตรงๆค่ะเขียนให้สวยค่ะปรอะประยอโอคอโยกประโยคเขียนแค่นี้พอค่ะค่ะเสร็จแล้วคุณครูให้พูดคำว่าเสร็จแล้วเหรอคะให้ทำอย่างไรกฎกติกาของเราวางดินสอลงแล้วปรึกษากันไหมคะไม่ต้องเยี่ยมมากเลยทั้งต้นทางและปลายทางประโยคใครยังไม่ได้เขียนปอปลาเลย
ขึ้นหน้าใหม่เลยลูกไม่ต้องลบอยู่ค่ะไม่ต้องลบค่ะเดี๋ยวเพื่อนไม่รอใครยังไม่ได้เขียนคำว่าประโยคเวลาของเราเหลืออยู่40นาทีหยิบสมุดหมดไปแล้ว5นาทีฉะนั้นต้องเร่งมือในการเขียนประโยคไปได้ยังยังค่ะพอเขียนประโยคเสร็จแล้วให้นับใต้ประโยคบรรทัดที่1บรรทัดที่2แล้วใช้นิ้วรากไปที่เส้นสีแดงนอกเส้นเขียนข้อ1เขียนข้อ1ข้อ1เราใช้เลขอะไรเลข1ไทยเรียนภาษาไทยเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์เลขไทยไว้นิดหน่อยนะคะข้อ1ไปได้หรือยังวันนี้เดี๋ยวไม่ได้เล่นเกมฉะนั้นไม่ต้องลอกโจทย์ให้เขียนประโยคลงไปเลยถ้าได้คำแล้วพร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปดูเลยนะคะข้อที่1เขาบอกว่าถูแม่ฝาตู้ถูแม่ฝาตู้เรียงใหม่จะเรียงว่าอย่างไรเก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจข้อ1ถูแม่ฝาตู้ใครเรียงได้แล้วเก็บไว้ในใจแต่เขียนในใจนั้นลงในสมุดของเราว่าจะเรียงอย่างไรให้เป็นประโยคที่ถูกต้องถูแม่ฝาตู้จะเรียงให้เป็นประโยคจะเรียงว่าอย่างไรไม่ต้องลอกโจทย์นะคะเพราะตอนนี้เวลาเราหมดไปแล้ว5นาทีวันนี้น่ารักมากเลยทุกคนตั้งใจทำงานไม่มีเสียงเลยโอ้โหน่ารักที่สุดเลยทั้งต้นทางและปลายทางเพราะทุกคนเก็บไว้ในใจหมดเลยแต่ตอนนี้จากในใจนำลงมาเขียนใส่สมุดค่ะกิตติพจน์เรียบร้อยอย่างลูกเรียงใหม่เลยนะคะเรียงให้ถูกต้องให้เป็นประโยคจะเขียนว่าอย่างไรดีเนาะเสร็จแล้วเหรอคะกริดพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะใครยังเรียงไม่เสร็จขอมือค่ะคุณครูรออีก2นาทีคุณครูรออีก2นาทีคุณครูเดินรวดเร็วเหมือนกันนะคะเรียบร้อยยังคะเรียบร้อยยังคะเพื่อนเรียบร้อยยังใครยังไม่เรียบร้อยคุณครูไปนะคะไปข้อที่2เพราะคุณครูมี5ข้อเท่านั้นอย่างรวดเร็วแต่คุณครูยังไม่เฉลยนะคะข้อที่2ภูผานี่คือชื่อคนภูผาผ้ามีเราจะเรียงเป็นประโยคที่ถูกต้องได้อย่างไรภู
ผู้ผาผ้ามีเก็บไว้ในใจตอนนี้ในใจถ้าได้แล้วเขียนลงในสมุดค่ะผู้ผาผ้ามีจะเรียงว่าอย่างไรดีนะเก่งมากเสียงในใจของหนูดังมาถึงคุณครูเลยเก่งมากลูกถูกต้องเขียนเลยค่ะเสียงในใจทำไมคุณครูได้ยินละกิตติพจน์ผู้ผาผ้ามีจะเรียงว่าอย่างไรให้เป็นประโยคที่ถูกต้องถ้าคุณครูดู3คนหน้าเป็นหลักก็จะไปได้เร็วมากเลยเพราะว่าเขาเรียบร้อยแล้วสุพัชยาเรียบร้อยยังคะเยี่ยมมากณัฐกิจเสร็จหรือยังครับในณัฐกิจลองกระซิบคุณครูสิคะว่าเรียงว่าอย่างไรกระซิบคนอื่นจะไม่ได้ยินคะอะไรนะคะเก่งมากเยี่ยมมากเลยเห็นไหมพอเขากระซิบคนอื่นจะไม่ได้ยินคุณครูได้ยินเรียบร้อยยังคะใครยังไม่เรียบร้อยขอมือค่ะคุณครูจะได้รอเร็วค่ะเร็วค่ะชบาแก้วกลุ่มที่2นะคะเรียบร้อยหมดหรือยังนพนนท์เรียบร้อยแล้วครับภูมารินนั่งตัวตรงค่ะเยี่ยมมากคุณครูไปข้อที่3ได้หรือยัง2ข้อใช้เวลาไปตั้ง8นาทีโอ้โหข้อที่3อะไรอะเอาคุณครูอ่านให้ฟังป้าข่าหาได้หรือยังป้าข่าหาในใจเดี๋ยวก็แปลงมาเป็นตัวอักษรหรือตัวหนังสือในสมุดนั่นเองว่าอย่างไรใครจะถูกต้องเนาะคุณครูบอกให้เอาไว้ในใจเดี๋ยวเพื่อนเขียนตามนะได้หรือยังคะใครยังไม่เรียบร้อยใครยังไม่เรียบร้อยไม่มีคุณครูไปข้อที่4ว่าอย่างไรอะไรคะหูผ่าพ่อหูผ่าพ่อจะเรียงว่าอย่างไร
ไปหรือยังคุณไม่เป็นไรคุณครูรอเพราะว่าตอนนี้ระหว่างกลุ่ม1กลุ่ม2และนักเรียนปลายทางกลุ่มที่2เริ่มช้าลงแล้วเพราะว่าตั้งใจเขียนอยู่ดูคำสิคะหูผ่าพ่อเวลาของเราเดินไปเรื่อยๆแต่ยังเหลืออีก30นาทีข้อที่ไปได้หรือยังคะเดี๋ยวค่ะรอเพื่อนสักนิดนึงหน้าเสียเลยเพราะเพื่อนๆบอกไปได้แล้วไปได้ยังลูกรออีก2คำค่ะเพราะว่าผมเขียนผิดอยู่เรียบร้อยยังลูกเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยยังคะเรียบร้อยแล้วใครยังไม่เรียบร้อยชบาแก้วเรียบร้อยยังลูกเรียบร้อยยังคะเรียบร้อยแล้วข้อสุดท้ายข้อที่5ข้อที่5อุ๊ยอะไรอะคุณครูไฟตาก่อไฟไฟตาก่อไฟเริ่มมาถูกทางแล้วค่ะคำแรกเริ่มมาถูกทางแล้วแต่คำที่2จะเป็นอะไรไฟตาก่อไฟไฟตาก่อไฟเริ่มมาถูกทางคำแรกแล้วต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรเก่งมากเก่งมากในใจแต่ทำไมคุณครูได้ยินเนาะเยี่ยมมากเลยเก่งมากโอ้โหเดี๋ยวนี้สุพัชยายอดเยี่ยมเลยค่ะเรียบร้อยหรือยังคุณครูประโยคนี้มีตั้ง4คำหนูยังเขียนไม่ทันเลยใครเรียบร้อยแล้ววางดินสอดีกว่าคุณครูจะได้ทราบว่าเรียบร้อยแล้วเอาละค่ะเราจะไปเฉลยพร้อมๆกันดีไหมคะดีไหมคะเฉลยเลยนะฟังจากเด็กๆก่อนข้อที่1เรียงว่าอย่างไรโอ้โหทุกคนตอบได้หมดเลยถูแม่ฝาตู้เรียงว่าอย่างไรใช่หรือไม่ปิงต่อไปข้อที่2ภูผาผ้ามียอดเยี่ยมเลยข้อที่3ป้าขาหาป้าหาขาเก่งข้อที่4หูผ่าพ่อ
พ่อผ่าหู ข้อสุดท้ายไฟตาก่อไฟ โอ้โหยอดเยี่ยมเลยอะไรนะคะเยี่ยมมากตบมือให้กันดังๆคุณครูมีเกมมาฝากแต่ก่อนเล่นเกมครูฝากการบ้านอีกแล้วดูให้ดีเลยนะคะจากใบงานนี้ให้หาคำผันวรรณยุกต์อักษรสูงจากหนังสือเรียนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1ให้หาจากหนังสือนะคะส่วนอีกใบงานหนึ่งมี2ใบใบนี้เรียงคำให้เป็นประโยคนั่นเองให้ไปทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งเอาละค่ะตอนนี้คุณครูมีเกมมาฝากคุณครูมีอะไรคะบิงโกมีเกมบิงโกหยิบไปบิงโกแล้วเด็กๆก็จะมีใบบิงโกแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะทำไมคะบอกคำถ้านักเรียนมีคำในแผ่นบิงโกนี้ตามที่คุณครูบอกเด็กๆก็ทำไมเลยคะกากบาทให้เต็มเลยนะคะดินสอหยิบดินสอมาคนละ1แท่งเดี๋ยวครูไปเอาดินสอก่อนเตรียมพร้อมค่ะพร้อมหรือยังเอาละพร้อมหรือยังคะยังเดี๋ยวคุณครูคอยก่อนดูนะคะคุณครูจะบอกคำคุณครูจะบอกคำโดยคุณครูจะหยิบคำมาดูสิคะว่าใครมีอย่าลืมนะคะใครมีก็ต้องทำอย่างไรกากบาทให้เห็นชัดให้เต็มเลยนะคะกาลงไปเลยนะคำแรกคำว่าคำแรกคำว่าถือถอถือถอถือยังไม่ได้บอกเลยว่ากติกามีอยู่ไงถ้าครบ3คำเรียงตามยาวก็ได้บิงโกถ้าตามเฉียงอย่างนี้ก็บิงโกให้เป็นรูปเข้าใจไหมคะเล่นเป็นไหมเอ่ยเป็นเก่งมากต่อไปคำที่2คำว่าอะไรหนูหอนออูหนูไม่มีก็จะไม่ได้บิคำที่2ไม่2แล้วค่ะคำที่3คำว่าถ้าเด็กๆปรึกษากัน
จะไม่ได้ยินเสียงคุณครูคำว่าถูถออูถูถออูถูคำต่อไปถ้าเด็กๆไม่ดูของตัวเองจะไม่ได้บิงโกนะขีดชัดๆลูกขีดชัดๆขีดหนักๆหน่อยวางกระดาษตรงๆและขีดหนักๆคำต่อไปถ้าทออาถาไม่โทท่าไม่มีต่อไปผีหออีผีได้บิงโกหรือยังยังไม่บิงโกเลยต่อไปคำต่อไปผาหออาผามียังไม่ได้ต่อไปผ้าขออาผาไม่โทรผ้าโอ้โหบิงหรือยังยังไม่ใครคะยังต่อไปขออาหารไม่โทรอะไรคะบิงโกแปลว่าเด็กๆเล่นเป็นไหนใครได้บิงโกแล้วบ้างโอ้โหกี่คนนะ1 2 3โอ้โหเป็น10เลยโอ้โหเป็นไงคะไปต่อไหมครบบิงโกแล้วเด็กๆได้บิงโกคำว่าอะไรลองอ่านพร้อมกันเลยค่ะคำว่าอะไรบ้างที่หนูได้บิงโกผ้าคุณครูฟังไม่รู้เรื่องเลยคุณครูขอดูจากใครดีภูมารินนะภูมารินเอาดินสอออกแล้วคุณภูมารินดูนะคะแล้วอ่านให้เพื่อนฟังว่าหนูได้บิงโกคำว่าอะไรดูที่ภูมารินเอาเพื่อนอ่านพร้อมกันแล้วดูจากภูมารินได้ไหมคะไม่เป็นไรก็มาด้วยไหนน้องเพชรก็บิงโกตั้งแต่ไม่บิงโอเคถูผ้าส่วนของธนภัทรได้คำว่าอะไรคะผ้าถูเห็นไหมคะภูมิรินได้ถูผ้าส่วนธนภัทรได้ผ้าถูเหมือนกันเลยเห็นไหมคะนี่คือบิงโกเก่งมากตบมือให้เพื่อนดังๆเลยค่ะคนที่ได้บิงโกเราบิงโกในพยัญชนะอักษรสูงค่ะอักษรสูงผันวรรณยุกต์ได้3เสียงมีเสียงอะไรบ้างคะเสียงเอกเสียงโทและเสียงจัตวาวันนี้เราผันเสียงวรรณยุกต์อักษรสูงแล้วการบ้านอย่าลืมนะคะหาคำอักษรสูงด้วยวันนี้
วันเวลานาทีไม่เคยรอใครคุณครูเป็นไงคะต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ